ลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับพิมพ์มาชาแนลพิมพ์ชาแนลกันอีกแล้ววันนี้พิมพ์ก็จะมาทำ This or That Squishy Tag นะคะก็วันนี้ไม่ค่อยสว่างนะเพราะว่าโทรศัพท์พิมพ์ปกติที่มันสว่างเพราะโทรศัพท์พิมพ์เนี่ยเปิดไฟฉายแล้วก็วันนี้แบตหมดกำลังชาร์จอยู่แบบว่าเหลือ 0% เลยก็เลยไม่ได้เอามาขอโทษจริงๆดราม่าเกินไปแล้วค่ะตื่นค่ะตื่นโอเค This or That Squishy Tag นะคะก็คือตอนแรกพิมไม่รู้กติกาหรอกพิมไปดูของที่เกรซมานะคะหรือว่าchannelเกรซมณีรัตน์นั่นเองแล้วพิมก็เลยจดมานะคะมีทั้งหมด9ข้อด้วยกันเนาะนี่นะเราไปดูข้อแรกกันเลยค่ะก็ข้อแรกนะคะสกูชี่อาหารหรือว่าตัวการ์ตูนนะมองไม่ค่อยชัดนะคะว่ากล้องพิมพ์ใช้เป็นโทรศัพท์นะคะซึ่งโทรศัพท์รุ่นนี้โฟกัสไม่ได้ของสกูชี่อาหารหรือว่าตัวการ์ตูนใช่ไหมสกูชี่อาหารหรือว่าตัวการ์ตูนใช่ไหมคะสกูชี่อาหารหรือว่าตัวการ์ตูนมีแท็กทั้งคู่นะเป็นหมีนะคะเป็นเลิฟสกูชี่อันนี้เป็นเลิฟสกูชี่แบบแท็กใหม่นะคะอาหารก็จะเป็นขนมปังโรโยซอฟนั่นเองสีอ่อนนะปังโรโยซอฟสีอ่อนสีในกล้องนี้แจ่มกว่าข้างนอกอีกนะจ๊ะนี่มี YouTube ด้วยสกูชี่อาหารหรือว่าตัวการ์ตูนใช่ไหมพิมพ์เลือกเป็นสกูชี่อาหารนะคะเพราะว่าอาหารมันสามารถกินได้ตัวการ์ตูนมันก็แค่ดูใช่ไหมล่ะคือโยนสกูชี่ไปหลังตู้มันก็ไหลลงข้างล่างไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยเก็บเราไม่ห่วงต่อไปก็จะเป็นข้อ2นะคะจะเป็น Hello Kitty หรือว่าลิลาคุมะสกูชี่นะคะ Hello Kitty Hello Kitty Hello Kitty หมดยังวะโหลคิตตี้แป๊บหนึ่งข้อที่2นะคะก็คือ Hello Kitty นะมี2ชิ้นเนาะถ้าดูไม่ผิดมี2ชิ้นหรือว่าลิลาคุมะสกุชิคือพิมพ์ไม่มีลิลาคุมะเนาะเพราะพิมพ์แบบว่าไม่มีก็คือหาซื้อไม่ได้เนาะก็เลยใช้เป็นบันน่าเครียดแทนเนาะสองแบบนี้เลือกอันไหนพิมพ์เลือกเป็น Hello Kitty นะคะเนื่องจากว่าลิลาคุมะมันไม่ค่อยสโลว์ไงแต่ว่า Hello Kitty บางรุ่นมันไม่สโลว์บางรุ่นมันก็สโลว์นี้เป็นของไม่แท้ไงมันเลยสโลว์นี่นะเลิฟสกุชิพิมพ์เอามา2ตัวเลยนะจ๊ะให้ดูอีกตัวหนึ่งยังไม่มีแพ็กเกจนะตัวนี้สกูชี่ทุกตัวในตอนนี้พิมพ์เอาออกจากแพ็กเกจแล้วคือแยกแพ็กเกจไว้อะเยี่ยมต่อไปนะคะข้อที่3เบรดโดหรือว่าอาโอยาม่าพิมพ์ไม่มีทั้งคู่พิมพ์ก็จะเอายกตัวอย่างแล้วกันเนาะเบรดโดหรือว่าโอยาม่านี่นะคะจะเป็นเบโดหรือว่าอาโอยาม่าพิมพ์ยกตัวอย่างมาเนาะพิมพ์ก็เลือกเป็นอาโอยาม่านะคะเพราะเบโดมันไม่สโลว์ก็ทิ้งไปค่ะนี่นะมีแท็กนะเบโดมันเป็นเสียบโทรศัพท์ไงแล้วมันก็ไม่สโลว์ด้วยตัวนี้อาโอยาม่ามันสโลว์นะคะอาโอยาม่าก็เหมือนไอบูมเลยเนาะอันเดียวกันแหละค่ะชอบรักเวอร์ต่อไปนะคะข้อที่4ก็จะเป็นสกูชี่ไม่มีกลิ่นหรือว่ามีกลิ่นตัวนี้กันนี่นะคะก็จะเป็นสกูชี่ไม่มีกลิ่นหรือว่ามีกลิ่นเนาะนี่จะเป็นของ
มิลนะคะ อันนี้เป็นมาการองโฮมเมดจากคือพิมพ์เอาฟองน้ำของสกุชี่แบบตัวเนี้ยเนี่ยแบบตัวเนี้ยคือตอนนั้นมีสกุชี่ตัวนึงเป็นสีเขียวซึ่งมันนุ่มมากแล้วมันดำพิมพ์ก็เลยกะว่าทาเกาให้มันขาวอันนี้มันไม่ได้มันไม่ประสบผลสำเร็จพิมก็เลยเอามาตัดออกแล้วก็มาทำเป็นแบบนี้แล้วคิดไปคิดมาคือเสียดายมากไม่มีกลิ่นหรือว่ามีกลิ่นพิมเลือกเป็นมีกลิ่นนะคะเพราะว่ามีกลิ่นมันก็หอมกว่าถูกไหมชอบแล้วตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรวะอันเนี้ยรอยแตกขึ้นเร็วมากขึ้นไวมากวางไว้เฉยๆตรงนี้ก็ขึ้นนะคะตอนนั้นตรงนี้ไม่มีเลยเห็นไหมอ๋อนี่จะเห็นชัดกว่านะคือพี่ไม่ได้ยุ่งกับข้างบนเลยไงแล้วก็ข้อที่5นะคะสกูชี่ชิ้นเล็กหรือว่าสกูชี่ชิ้นใหญ่อันไหนดีอันนี้แล้วกันชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่นี่นะคะสกูชี่ชิ้นเล็กหรือว่าสกูชี่ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กก็จะเป็นเนี้ยเป็นเศษหัวคิตตี้คือชิ้นเล็กมันก็น่ารักแต่ว่าชิ้นใหญ่มันก็บีบมันกว่าก็ขอเลือกเป็นชิ้นใหญ่นะคะเป็นถ้วยฟูเนาะวานิลาถ้วยฟูนั่นเองมีรสสตรอเบอรี่กับรสวานิลานะจ๊ะต่อไปข้อที่6เป็นช็อกโกแลตหรือว่าสตรอเบอรี่ช็อกโกแลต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 นี่นะคะช็อกโกแลตหรือว่าสตรอเบอรี่ถามว่าอันไหนทำไมอันนี้ถึงเป็นช็อกโกแลตเพราะว่าด้านข้างเป็นไส้ช็อกโกแลตนะคะถ้าเกิดเป็นผลไม้พิมจะเลือกสตรอเบอรี่นะคะแต่ว่านี้เป็นอันนี้ถ้าเกิดมาเป็นช็อกโกแลตจริงพิมก็จะเลือกเป็นช็อกโกแลตแต่ว่านี้มันเป็นแบบนี้พิมเลยไม่ชอบก็สตรอเบอรี่นะคะเป็นไอศครีมสตรอเบอรี่ต่อไปนะคะข้อที่7สกูชี่ขนมปังหรือว่าสกูชี่เค้กนะคะนี่ขนมปังพิมมีแค่ชิ้นเดียวก็เลยเอาอันเดิมแล้วกันเนาะนี่นะขนมปังโรยัลซอฟเนาะนี่คือขนมปังหรือว่าเค้กอันนี้ไอเนี่ยคือมันรูปทรงมันจะเหมือนเค้กจะเป็นแบบสูงๆไงแล้วพิมมาตัดพิมเลือกเป็นขนมปังนะคะโยนให้หมดสิต้องโยนให้หมดนะคะอัชนี่นะอีก5ชิ้น1 2โอ๊ยผิดอันโอ้โนช่างมันเถอะโยนหมดแล้วนะคะขนมปังหรือว่าเค้กพิมก็เลือกเป็นขนมปังเพราะว่ามันน่ากินกว่าแล้วมันก็หอมกว่าเค้กอะเค้กมันเลี่ยนไงเค้กมันมีน้ำตาลเยอะเค้กมันไม่มีประโยชน์แต่ฉันก็ชอบกินเค้กแต่ฉันชอบกินขนมปังมากกว่าก็ได้ค่ะ ต่อไปข้อที่8สกูชี่ที่เปิดแพ็กเกจได้หรือว่าเปิดไม่ได้เลยพอเปิดแล้วมันจะพังทันทีสกูชี่ที่เปิดแพ็กเกจได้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 หรอตัวไหนดีล่ะตัวนี้แล้วกันนี่นะคะสกูชี่ที่เปิดแพ็กเกจได้หรือว่าเปิดไม่ได้เนาะอันนี้คือตอนแรกมันเป็นกล่องไงมันก็เลยเปิดไม่ได้พิมก็เลือกเป็นสกูชี่ที่เปิดแพ็กเกจได้นะคะเป็นแท็กใหม่นะนานนิดนึงเหลือข้อเดียวเป็นว่าแบบตาหัวใจนะคะตาหัวใจค่ะปิ๊ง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 ต่อไปข้อที่9กล้วยไอบลูมหรือว่ากล้วยอีริกคือมันเหมือนกันมากนะมันก็ไม่เหมือนมากหรอกเพราะว่าอีริกมันมีกล้วยด้วยหรอวะไอ้บ้าอีริกไม่มีกล้วยโอ้ยมี sorry ก็จะยกตัวอย่างแล้วกันเนาะเป็นตัวอย่างของพิมก็จะเป็น2ชนิดเลยก็จะเป็นกล้วยไอบูมหรือกล้วยอีลิกพิมเอาเป็นกล้วยไอบูมเพราะว่าไอบูมมันแบนดังกว่าทีนี้มันตัวอย่างมันไม่สโลว์
แล้วนะคะสำหรับ This Order Squishy Tag ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พิมพ์ด้วยตอนนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย